ตะเกียงเจ้าพายุครับกระเช้าเล็กออ t ติมัสพ่นไฟนะครับของเพื่อนสมาชิกส่งมาทำระบบล้างหรือออกล้างทุกชิ้นแล้วครับเนี่ยตะเกียงลูกนี้มันรั่วเกจนะครับมันรั่วเกจคือเกจเนี่ยคอเกจเนี่ยมันหลุดออกจากตัวถังเลยครับเนี่ยครับแก้แล้วเดี๋ยวจะรอให้แห้งครับแล้วก็จะทำระบบลมขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ